สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะ Baby Tree ทะเลคือ Baby Tree กล่องแรกของหนูเลยนะคะนี่ค่ะก็จะมีตัวต่างๆคือแบบหนูอยากได้สติงเรย์มากตัวอะไรก็ได้แบบว่าแบบน่ารักทุกตัวแต่อยากได้ตาปิ้งซีเคทก็ได้นะคะคือตื่นเต้นมากทุกคนคือรอมานานมากแกะเลยนะอันนี้คือลุ้นสุดใจอะแบบว่าแกะไม่ออกทำไงดีโอเคนะคะทุกคนแบบเฮ้ยจะไม่ดูการ์ดเรียจะไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดนะไม่ดูการ์ดทุกคนจะเป็นตัวอะไรอะทุกคนคือคำดูแล้วแบบน้องมีตานะแต่ว่าที่รู้คือน้องตัวกลมๆน่าจะเป็นปลาหมึกอะมีขาแต่ว่าน้องไม่ใช่สติงเรย์ที่เราอยากได้แน่ๆเพราะว่าน้องแบบไม่แบนแต่ตัวอะไรก็ได้จริงๆอยากได้ปลาหมึกเหมือนกัน3 2 1ให้ทุกคนดูก่อนนะลีอาจจะดึงขึ้นมาแล้วจะไม่ดูเองจะให้ทุกคนดูก่อนทุกคนมันคืออะไรเดี๋ยวนะมาดูหน้าน้องเต็มๆกันนะคะทุกคนน่ารักมากจริงๆอันนี้เป็นหน้าโกรธนะคะคือแอบแบบมีรูปหัวใจตรงนี้น่ารักมากแล้วก็คือชอบมากเลยนะคะอันนี้เหมือนในการ์ดเลยทุกคนพอใจกับ Baby Tree มากฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย